สวัสดีครับทุกคนอยู่กับฟ้าบิเลนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีไฟฉายแนว Tactical 3 ตัวในมือมาทดสอบแสงรีวิวแสงให้ทุกคนได้ดูกันนะตัวแรกเป็น Olight Warrior Ultra นะครับ 2,500 ลูเมนตัวที่ 2 เป็น Nextos TA30C Max ครับตัวนี้ 3,000 ลูเมนแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Bell2 T12 พัทครับ 2,000 ลูเมนทั้ง 3 ตัวเป็นไฟฉายแนว Tactical ที่สามารถเข้าถึงเทอร์โบได้ด้วยสวิตช์ท้ายเพียงครั้งเดียวคือเข้าถึงเทอร์โบได้ทันทีนะแต่ว่าในเรื่องของแนวแสงนั้นก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับจะแตกต่างกันยังไงการใช้งานแตกต่างกันขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับOlight Warrior Ultra ครับมาดูลักษณะแสงของเขาระยะทดสอบ 15-20 เมตรนะครับแสงของเขาที่ได้ก็คือจะเป็นสปอตตรงกลางกลมโตนะครับแล้วก็สปิลนั้นกว้างมากๆนะครับไม่เห็นขอบเลยนะก็คือล้นเฟรมนะครับถ้าผมปิดจะเป็นแบบนี้เปิดใหม่อีกทีนึงแสงที่ได้เป็นแบบนี้ครับคราวนี้สายไปบ้างด้านข้างแล้วก็ต้นไม้ยอดนะครับเห็นกว้างชัดเจนดีมากๆนะครับในระยะ15-20 เมตรนี่ครับด้านล่างนี้เขาจะเป็นเงาค่อนข้างมืดก็ถือว่าทำได้ดีชัดเจนเลยนี่ครับให้ทุกคนดูลักษณะแสงนะครับตัวนี้จะเป็นแนวกึ่งพุ่งกึ่งกว้างนะครับสว่าง2,500 ลูเมนแล้วก็ระยะส่องไกล320 เมตรแสงที่ได้จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งสปิลของเขานั้นกว้างมากนะคราวนี้ผมจะถือเดินเข้าไปให้ดูนะครับที่ 2,500 ลูเมนครับผมถือเดินให้ทุกคนดูตัวนี้ออกแนวกึ่งพุ่งกึ่งกว้างแสงที่ได้จะเป็นประมาณนี้ครับมาดู Nextos TA30C Max กันบ้างนะครับตัวนี้ 3,000 ลูเมน390 เมตรลักษณะแสงจะใกล้เคียงกับเจ้าตัว Warrior Ultra นะครับเพียงแต่ว่าสปอตตรงกลางนั้นจะไม่โตเท่านะครับแล้วก็สปิลของเขายังเห็นขอบอยู่นะก็สปิลแคบกว่านิดนึงนะครับตัวนี้ยังเป็นแนวแสงผมมองว่าเป็นกึ่งพุ่งกึ่งกว้างนะครับแต่ก็สเปคทุกอย่างนั้นจะเหนือกว่าตัว Warrior Ultra อยู่นะครับคราวนี้ผมลองปิดแสงเป็นแบบนี้เลยจากนั้นเปิดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สายด้านซ้ายด้านบนครับชัดเจนนะครับแล้วก็มาด้านล่างที่มันเป็นเงามืดจากต้นไม้นะครับมีตรงลำต้นมันนะครับตรงพื้นก็ถือว่าทำได้ดีเลยนี่ครับยังเป็นกึ่งพุ่งกึ่งกว้างนะครับสปิลถ้าผมยกสูงๆเนี่ยเราจะเห็นขอบนะครับเห็นไหมประมาณนี้คราวนี้ผมจะถือเดินให้ดูในระยะ 15-20 เมตรครับ Nextos TA30C Max ตัวนี้เป็น Bell2 T12 พัทนะครับ 2,000 ลูเมน750 เมตรเจ้าตัวนี้ลักษณะจะแตกต่างจาก2ตัวแรกเลยก็คือตรงกลางนั้นเข้มมากๆนะครับจ้าจนโอเวอร์เลยแล้วก็สปิลนั้นมีขอบนะครับก็คือไม่ได้กว้างมากตัวนี้ผมจัดอยู่ในประเภทแบบสายพุ่งจัดๆเลยนะครับตรงกลางเข้มมากแล้วก็ส่องชี้เป้าได้ดีนะครับแสงมันจะกระจุกอยู่ตรงกลางมีสปิลพอประมาณครับแต่ไม่ได้กว้างมากดูด้านบนส่องตรงกลางคราวนี้ผมลองปิดให้ดูครับปิดแสงแบบนี้ครับเปิดอีกทีนึงก็จะเป็นแบบนี้ลองส่องดูข้างล่างนี่ครับแสงไปได้ไกลแล้วก็ชัดเจนสว่างมากๆนะครับตรงจุดสปอตตรงกลางของเขาบางทีก็ถึงกับโอเวอร์เลยนะโอเคครับผมจะส่องเดินให้ดูนะครับ Bell2 T12 พัทครับ 2,000 ลูเมน750 เมตรสายพุ่งจัดถือเดินจะเป็นลักษณะประมาณนี้โอเคครับเราไปดูระยะอื่นกันต่อมาดูระยะที่100-150 เมตรกันบ้าง นะครับต้นมะพร้าวตรงกลางภาพนะครับนี่คือเปิดโคมไฟจากนั้นผมจะปิดนะครับพอปิดแสงเป็นแบบนี้ครับเริ่มที่ตัวแรกเลยตัวนี้ Olight Warrior Ultra นะครับแสงที่ได้จะเป็นลักษณะประมาณนี้ชี้เป้าชี้จุดตรงต้นมะพร้าวได้ชัดเจนนะครับแล้วก็มีสปิลเผื่อมาด้านล่างด้วย
นี่คือลักษณะแสงของเขาเลยนะไฟฉาย Tactical นะครับปิดอีกทีนึงแล้วก็เปิดให้ดูนี่ครับลักษณะแสงนอกจากจะชี้จุดชี้เป้าได้แล้วก็สปิลเนี่ยลงมาถึงข้างล่างเลยคราวนี้ผมจะซูมให้ดูนะครับมาดูผลลัพธ์รายละเอียดกันตรงเป้าหมายชัดเจนนะครับแล้วก็ซูมเอาออกมาโอเคครับเรามาดูอีกตัวกันตัวนี้ Nectos TA 30 C Max ครับ 3,000 ลูเมน 390 เมตรตัวนี้ตรงชี้เป้าก็สว่างนะครับตรงต้นมะพร้าวแล้วก็มีลักษณะของสปิลลงมาด้านล่างด้วยค่าความสว่างมากกว่านะครับแต่ความกว้างนั้นอาจจะแพ้ตัว Warrior Ultra นะแต่ว่าตัวความพุ่งนั้นทำได้ดีมากๆครับผมปิดให้ดูอีกทีนึงมืดสนิทกดเปิดครับจากนั้นเรามาดูซูมกันเป้าหมายชัดเจนแล้วก็สว่างครอบคลุมดีมากๆเลยนะครับโอเคครับกึ่งพุ่งกึ่งกว้างไปแล้ว2ตัวคราวนี้เรามาดูสายพุ่งจริงๆกันบ้างสายพุ่งจัดๆครับเวลทูที่12พัทครับจะเห็นว่าต้นมะพร้าวนั้นโอเวอร์เลยนะถ้าดูผมดูผ่านกล้องนะครับโอเวอร์เลยแสงเข้มมากๆแล้วก็สปิลก็มาถึงนะแต่ว่ามันจะไม่ได้กว้างเท่า2ตัวแรกนะครับคราวนี้ปิดให้ดูเปิดอีกทีหนึ่งคราวนี้มาดูผลลัพธ์ครับผมจะซูมเข้าไปชี้เป้าระยะไกลนี่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ครับพอส่องเข้าไปตรงไอ้นี่จริงๆเนี่ยเขาสว่างจ้าเลยซูมเอาออกมาครับไปดูที่ระยะอื่นกันครับคราวนี้เรามาดูระยะไกลสุดนะครับ250 ถึง 300 เมตรนะซึ่งก็ถึงจะเป็นระยะไกลแต่ผมว่าเป็นระยะทำการวางผลได้ของไฟฉายทั้ง3รุ่นนะครับผมจะลองเปิดโคมไฟสุดๆดูโคมไฟของเราไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะหลีลงแล้วกันหรือไม่ก็ปิดไปเลยนะครับคราวนี้มาดูเจ้าตัว Olight Warrior Ultra กันนะครับตัวแรก 2,500 ลูเมนระยะส่องไกล320 เมตรครับเราจะเห็นเป้าหมายของเราลิบๆลางๆนะครับจากนั้นผมจะลองซูมดูผลลัพธ์ซูมดูผลลัพธ์นะครับก็เห็นนะครับนี่ฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วก็ฝั่งขวาครับตรงกลางแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะถ้าปิดไปแบบนี้ครับเปิดอีกทีหนึ่งนี่ตัวนี้พุ่งน้อยสุดในกลุ่ม3ตัวแล้วนะครับมาดูตัวต่อไปกันโอเคผมซูมเอาออก Olight Warrior Ultra ครับมาดูตัว Nectos กันบ้างนะครับตัวนี้ 3,000 ลูเมนแล้วก็ระยะส่องไกล390 เมตรมองมุมไกลสุดนี้ก็ยังเห็นว่ากระทบเป้าหมายนะครับถือว่าทำได้ชัดเจนเลยนะนี่ครับครอบคลุมทั้ง3จุดเลยขวามือกลางแล้วก็ซ้ายปิดครับเป็นแบบนี้เปิดอีกทีหนึ่งจากนั้นผมจะซูมให้ดูมาดูผลลัพธ์กันชัดๆนะครับนี่ครับขวามือตรงกลางแล้วก็ซ้ายมือนะครับเป็น3กลุ่มต้นไม้จากนั้นลองปิดดูเปิดอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ซูมเมาส์ออกมา Nectos TA 30 C Max ครับ 3,000 ลูเมน 390 เมตรทำได้แบบนี้มาดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับตัวนี้ Well2 T12 Plus นะครับอันนี้ระยะส่องไกล750 เมตรแค่นี้จิ๊บชิวๆแล้วก็เห็นชัดเจนแล้วก็ส่องได้ไกลมากๆนะครับเป้าหมายมีรถมาผมปิดไปก่อนนะครับมีรถวิ่งมาคราวนี้ส่องอีกทีหนึ่งนี่ครับเป้าหมายต้นไม้ฝั่งขวากลุ่มต้นไม้ตรงกลางแล้วก็ฝั่งซ้ายผมปิดครับแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งจากนั้นซูมดูผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็สมราคานะครับตรงกลางของเขาเข้มแล้วก็ส่งไกลมากๆพอมาใช้ในระยะที่เกือบ300 เมตรนะผมว่า250 ถึง 300 เมตรเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับนี่เป็นไม้ฝั่งนี้
ก็เป็นแสงที่แตกต่างกันนะครับเป็นไฟฉายแนว tactical เหมือนกันแต่ว่าแสงที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรลองเลือกใช้กันดูนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับเราหวังว่าจะเป็นแนวทางได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบไฟฉายทั้ง3รุ่นนะครับเป็นไฟฉายแนว tactical แต่ว่าก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของลักษณะแสงกันอยู่พอสมควรนะครับก็หวังว่าทุกคนที่สนใจไฟฉายแนว tactical ทั้งถามมาในช่องแล้วก็ถามใน Facebook ส่วนตัวของผมนะว่าเจ้า3รุ่นนี้แตกต่างกันยังไงเลือกตัวไหนผมทำคลิปให้ดูแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่สนใจนะโอเคก่อนจะปิดไปผมจะถือ3ตัวนี้ส่องเล่นให้ดูก่อนนะครับโดยผมจะเปิดโคมไฟไว้ด้วยให้ทุกคนเห็นรายละเอียดว่าผมยืนส่องอย่างนี้มันเป็นยังไงนะครับเจ้าตัวที่มือขวาผมก่อนแล้วกันเวลทูนะครับเวลทูที่12พัทครับแสงที่ได้แล้วก็จะเป็นตัว Nectos TA30 C-Max ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Polite Warrior Ultra ครับผมจะลองเทียบเป็นคู่นะครับ Nectos TA30 C-Max ครับ Polite Warrior Ultra นะครับจากนั้นก็จะเทียบ Well 2ครับ T12 พัทกับ Nectos TA30 C-Max นี่ครับเทียบอย่างนี้เราจะเห็นความแตกต่างกันแบบแตกต่างจริงๆนะแนวแสงนะครับคราวนี้ดู Polite Warrior Ultra กับWell 2 T12 พัทนะครับ Well 2ครับ Polite ครับโอเคครับทุกคนก็น่าจะจบการทดสอบแล้วก็ครบถ้วนพอสมควรก็ห่างหายไปสำหรับการทำคลิปนะครับเพราะว่าผมมีภารกิจอื่นที่ค่อนข้างที่จะยุ่งพอสมควรแต่ก็พยายามจะกลับมาทำคลิปให้นะครับเพราะว่าคลิปที่ทำไว้แล้วก็มีคนเข้าไปสอบถามทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับว่าตัวนี้แตกต่างกันยังไงตัวนี้เหมาะใช้งานแบบไหนจะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็พอเริ่มทำคลิปเนี่ยเดี๋ยวสปอนเซอร์น่าจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ